เราก็ตกใจไว้ว่าเฮ้ยแกแม่งได้กลิ่นประจำเดือนแฟนได้ไงแล้วแฟนเราตอนช่วงนั้นมันช่วงแบบเมนกำลังหมดอ่ะเราก็หุ้ยของจริงนี่ว่าขนาดแฟนเรามีเมนยังรู้เลยแต่คำแรกที่เขาทักเขาบอกเป็นไงคนเก่งนักใช่ไหมอ่ะเรื่องคนอื่นเนี่ยช่วยได้หมดถึงเวลาตัวเองเดือดร้อนไม่มีใครช่วยเลยเป็นไงเราก็เลยแบบเชี่ยคือยังไม่ได้ถามยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะยังไม่ได้ถามชื่อเสียงเรียงนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรไม่ถามเลยนะไม่ถามทักก่อนเลยทักมาเลยเราก็แบบเรียนของจริงวะอะไรประมาณนี้ไอ้ใจเราก็แบบเฉยกำกึ่งอะไรประมาณเนี้ยทีเนี้ยเราก็เลยว่าแล้วผมจะแก้ยังไงดีครับผมจะแก้ยังไงคือผมมีปัญหาผมทำธุรกิจแล้วมันมีปัญหาหลังจากนั้นเขาก็เลยถามว่าเกิดวันไหนอะไรยังไงนู่นนี่แต่ก่อนถามเนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าเขาให้เราไปจุดธูปเขาไล่เราไปจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งคือหน้าสำนักเขานะหน้าสำนักเขาก็เป็นถนนเนี่ยแหละเขาบอกเดี๋ยวไปจุดธูป16 ดอกบอกครูบาอาจารย์บอกเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกพระพิฆเนศว่าวันเนี้ยมาที่ตรงเนี้ยไอสิ่งที่เคยทำมาทั้งหมดเนี่ยขอขมาลาโทษวันเนี้ยรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำมันไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ให้ขอขมาแล้วเขาก็เลยบอกว่าเราเคยครอบครูก็ครอบแล้วคือที่เขาเห็นว่าเราอ่ะครอบครูกับพระพิฆเนศครอบครูช่างที่พอช่างนี่แหละเขาก็เลยบอกว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคุ้มครองดูแลเราแต่เราเนี่ยไม่เคยไหว้ไม่เคยนู่นนี่นั่นไม่เคยไม่ไหว้ไม่เท่าไหร่ด่าเขาคือด่าคือเอาเขามาด่าแบบคือด่าแบบเป็นเรื่องสนุกอ่ะนั่นแหละแล้วถึงเวลาเดือดร้อนมาอันนี้เขาก็ยังไม่ได้ทายนะเขาบอกให้ฟังถึงเวลาเดือดร้อนมาเนี่ยเขาก็เฉยเขาก็ไม่ช่วยอยากจะช่วยเขาก็ไม่ช่วยเขาก็ปล่อยเราอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ช่วงอายุ29มันจะไม่ค่อยดีดวงมันตกเพราะดาวมันกำลังจะเปลี่ยนเดี๋ยวถ้าอายุ30แล้วเนี่ยดวงมันจะค่อยๆดีขึ้นมันจะดีขึ้นแบบน้ำซึมบ่อทรายค่อยๆดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกเดี๋ยวปีใหม่ก็ดีแล้วไอเราก็นึกในใจว่าหุ้ยปีใหม่คือตุลาไอ้นี่ตุลาพฤศจิกาหุ้ย2 เดือนเองเราก็แบบหุ้ย2 เดือนเองว่ะคือประมาณแค่2 เดือนเองอ่ะแล้วก็คุยไปคุยนู่นคุยนี่อะไรประมาณเนี้ยพอเราจะกลับเราก็ถามว่าไอเนี่ยธุรกิจที่เราทำอยู่มันจะรอดไหมเราจะต้องทำยังไงเขาก็เลยบอกว่ารอดแต่ให้เราทำในสิ่งที่เขาบอกไอสิ่งที่เขาบอกก็คือว่าเขาก็ให้เรามาทำพิธีแบบพิธีแขกนะมาทุบมะพร้าวหน้าบ้านแล้วก็เอาเสื้อผ้าชุดชั้นในตัดผมตัดเล็บอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ห่อแล้วก็เผาทิ้งหน้าบ้านตัวเองหน้าโรงงานนะนั่นแหละแล้วก็ไปไหนเขาก็ขออย่างหนึ่งคือถ้าเจอศาลพระภูมิหรือว่าเจอพวกอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่ไหว้ก็อย่าไปยกนิ้วให้เขาเข้าใจปะคือเมื่อก่อนพี่ยกนิ้วเลยเหรออุ้ยทั้งยกนิ้วทั้งด่าถ้าไปกับคนอื่นน่ะก็ลากไม่รู้เรื่องจริงเรื่องปลอมก็ลากมาด่าเป็นตลกโปกฮาโอ้ยเราเยอะมากสมัยก่อนนึกแล้วก็บาปกรรมอยู่ทุกวันเนี่ยคือหมดไม่ว่าจะเป็นศาลยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราก็โซโล่มาหมดทั้งกายวาจาและใจพร้อมด้วยคำล้อเลียนนั่นแหละแล้วไงต่อเราก็ครับแล้วเขาก็เลยให้เราไปไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนให้ไหว้พระสวดมนต์แต่เขาให้อาราธนาศีล8ธรรมดาก็อาราธนาศีล5ใช่ไหมแต่เขาบอกให้อาราธนาศีล8ต้องนุ่งขาวห่มขาวนะเหมือนอาบน้ำเสร็จแล้วเธอก่อนจะนอนเนี่ยเธอสวดนุ่งขาวห่มขาวเสร็จก่อนสวดมนต์เธออาราธนาศีล8แล้วเธอนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บแล้วเธอก็หลับไปเลยคือให้ถือศีล8แค่ตอนนั่งสมาธิตอนนั้นน่ะแล้วก็นั่งสมาธิไหว้พระเสร็จสวดมนต์แล้วก็หลับไปเลยแล้วเราก็ทำอย่างนั้นน่ะทำอย่างที่เขาบอกนะมันก็ดีอะมันก็ดีว่าโอเคเฮ้ยเราแม่งแบบคือใจเรามันมีที่เกาะแล้วไงเข้าใจป่ะพอเขาบอกว่าเดี๋ยวอายุ30แล้วมันจะดีปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวปีใหม่ก็ดีแล้วไอเราก็แบบคุยตุลาพฤศจิกา2 เดือนกว่าเองเราก็ดีใจอะพอเราจะกลับเราก็บอกเนี่ยแล้วก็คุยไปคุยมาเราก็ฮะ
ปีใหม่เขาหมายถึงเมษาปีใหม่ไทยตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาไม่ได้แม่ง6 เดือนน่ะเราก็เลยบอกอุ้ย6 เดือนไม่ไหวครับคือ6 เดือนผมไม่ไหวหรอกธุรกิจผมเจ๊งพอดีเนี่ยทุกวันเนี่ยผมค่าเช่าเมื่อก่อนค่าเช่า 40,000 นะค่าเช่าโรงงาน 40,000 ค่าลูกน้อง10 กว่าคนก็100,000 กว่าบาทอ่ะเดือนนึงต้องหาเงิน 2-3 แสนอย่างเงี้ยเราก็บอกอุ้ยไม่ได้ครับผมไม่รอดหรอกคือตอนนั้นจะกลับไปนะคือดีใจกำลังจะกลับแล้วประมาณเอ๊ะขึ้นมาเลยไปถามเขาเลยบอกรอดเขาบอกให้เธอทำอย่างเงี้ยเธอไม่ต้องคือทำงานทำยังไงให้ทำเหมือนเดิมไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องดิ้นรนหมายถึงว่าไม่ต้องไปกู้เงินไม่ต้องอะไรคือทำเหมือนเดิมแต่แค่ให้ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ถ้าวันพระก็ถือศีล 8แบบไม่กินอาหารไม่กินอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาขอให้กินมังสวิรัติในวันพระแค่วันพระวันเดียวอ่ะเราได้เราก็กินมังแล้วเราก็กลับมาตอนแรกเราก็ดีใจอ่ะพอเราได้รับคณะปีใหม่คือเมษาปีใหม่ไทยอ่ะเราก็แบบคือออกมาแม่งก็เครียดเหมือนเดิมอ่ะไม่ต้อง6 เดือนใครจะไปรอดวะแล้วคิดดูตอนนั้นมันหนักมากนะคือจะเลิกทำกิจการอ่ะไม่มีเงินย้ายของออกอ่ะคือไม่มีเงินคือทำสกรีนนะมันก็ต้องมีแท่นพิมพ์มีอะไรประมาณเนี้ยต้องเชื่อมออกเชื่อมแล้วต้องจ้างคนเชื่อมออกอ่ะไม่มีตังค์จ้างคนเชื่อมของที่จะออกอ่ะคือถ้ามึงจะออกก็มึงก็ออกไปตัวเปล่าแล้วประมาณแม่งกูลงทุนไปตั้งเป็นแสนอะไรประมาณเนี้ยไอเราก็กลับมาเครียดเหมือนเดิมใช่ไหมตื่นเช้ามาแล้วก็ไหว้พระคือจุดธูปปักธูปแล้วก็ถวายน้ำพระอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนคืนทำงานเสร็จตอนคืนแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็หลับนั่งสมาธิแล้วก็หลับคือทำไปเรื่อยๆจนมันลืมไปแล้วว่าแบบมันลืมความเครียดไปอ่ะแล้วไอ้หลังจากที่เราดั้งสมาธิอ่ะเราก็นั่งไม่ได้เยอะนะนั่ง10 นาทีเยอะสุดๆ13 นาทีอะไรประมาณเนี้ยคือมันคนไม่เคยนั่งอ่ะมันก็นั่งก็หลับใช่ปะล่ะก็นั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ได้มีสมาธิไม่ได้มีอะไรนะแต่นั่งแล้วมันก็ง่วงแล้วมันก็หลับแล้วก็เริ่มติดว่าจะต้องนั่งสมาธิก่อนนอนเพราะว่ามันหลับมันไม่เครียดไงทีนี้วิทยาศาสตร์มันก็คือว่าคือพอเราไม่เครียดเนี่ยเราก็หลับไว้เรานอนพักเต็มที่เราตื่นเช้าเนี่ยเราพักผ่อนเพียงพอสมองมันก็แจ่มใสไงพอสมองแจ่มใสเนี่ยเราก็เริ่มคิดไอเดียได้แล้วไอเดียหมายถึงว่าไอ้ลูกค้าเจ้านี้แม่งจ่ายเงินช้าเราจะมียุทธวิธีไหนที่ทวงเงินมันได้เร็วเราก็คือสมองมันแล่นแล้วมันไม่เครียดใช่ป่ะพอมันสมองแล่นมันไม่เครียดมันก็คิดวิทยาศาสตร์นี่แหละคิดวิธีแก้ไขว่าเราแม่งไม่มีตังค์ตรงนี้เราจะต้องไปเอาตังค์จากตรงไหนต้องไปขอเงินลูกค้าก่อนขอเก็บก่อนครึ่งนึงแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยวิทยาศาสตร์ของเราแล้วมันก็ค่อยดีขึ้นมารู้ตัวอีกทีก็คือเลยเมษาไปแล้วเราแม่งก็อยู่ตัวแล้วอ่ะอยู่ตัวหมายถึงไม่ใช่ว่ามีเงินนะก็คือเหมือนกับมันก็ไปได้อ่ะลูกค้าใหม่เข้ามาลูกค้าเก่าก็จ่ายเงินทีนี้เงินเริ่มเหลือแล้วเริ่มเหลือเราก็สมาธิก็ดีขึ้นนี่หมายถึงว่าคือใจเราตอนเมื่อก่อนนั้นที่มันห่อเหี่ยวใช่ป่ะเพราะเรามันไม่มีที่เกาะคือใจเรามันเหมือนคือตอนนั้นเรามันเหมือนคนที่แบบคนที่ว่ายน้ำอยู่กลางทะเลที่แม่งมีคลื่นแล้วเราก็แบบจะจมแหล่ไม่จมแหล่แล้วแบบแล้วจังหวะนั้นคือประมาณแบบคือใครก็ได้อ่ะมึงโยนห่วงยางหรือว่าลูกมะพร้าวมาก็ได้ให้กูเกาะหน่อยเพราะว่ากูจะหายใจไม่ได้แล้วกูหายใจไม่ออกแล้วอ่ะเพราะมันจะจมน้ำตายอยู่แล้วอ่ะแล้ววันดีคืนดีมันก็มีขอนไม้เนี่ยอยู่ดีก็ลอยไปจากไหนก็ไม่รู้ลอยไม้เราก็เกาะทีนี้เราเกาะพอพอเกาะได้แต่ถามก็ไม่ได้สบายนะคือเกาะตัวก็แช่น้ำอยู่อ่ะพอเกาะได้แล้วอย่างน้อยเราแม่งไม่เหนื่อยพอไม่เหนื่อยเสร็จแล้วก็ค่อยพอมีแรงแล้วค่อยว่ายไปจนเราไปเจอเกาะที่เราแม่งเดินขึ้นไปได้อ่ะคือฟิลมันประมาณนั้นอ่ะคือใจเรามันมีที่เกาะพอใจเรามันมีที่เกาะเสร็จปุ๊บไอความเครียดความไม่ดีหรือว่าความอะไรที่มันทำให้เราเครียดอ่ะเราก็ไปฝากไว้กับเทวดาเนี่ยแหละไปฝากไว้กับพระไปฝากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประมาณแบบว่าวันนี้ลูกค้าลูกทวงเงินลูกค้าไม่ได้เลยพรุ่งนี้ขอพ่อปู่เนี่ยช่วยลูกทวงเงินหน่อยได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ได้ระบายไงคือใจเรามันได้ระบายเสร็จโอเคเราก็สบายใจแล้วยังไงปู่ก็ช่วยกู
พอพรุ่งนี้ปุ๊บทวงเงินไม่ได้แม่งปู่ไม่ยอมช่วยเดี๋ยวคืนนี้กูไหว้ใหม่ คืนนี้ขอใหม่3 วัน4 วัน5 วันต้องได้สักวันเนี่ยนั่นแหละพอได้เสร็จเฮ้ยเนี่ยปู่ช่วยแล้วพอปู่ช่วยเราก็สบายใจเฮ้ยแม่งเทวดาช่วยเราเราก็มีของไหว้มีมีน้ำมีนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บคือมันเหมือนว่ามันสร้างกำลังใจให้ตัวเองโดยที่ไม่เอาตัวเองเป็นคือไม่ได้เอาความยิ่งใหญ่ของตัวเองเหมือนเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนใจเรามันใหญ่ใช่ไหมเราก็พึ่งตัวเองเนี่ยแล้วพอค่อยๆดีขึ้นทีนี้เราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเทวดาช่วยเราใช่ป่ะเราก็ไหว้มากขึ้นหมายถึงว่าเราก็แบบเดี๋ยวทีนี้ถ้าได้เงินถ้าเบิกเงินลูกค้าเจ้านี้ได้ 40,000 เดี๋ยวถวายผลไม้5 อย่างอะไรประมาณเนี้ยพอได้ปุ๊บเราก็ถวายผลไม้พอวันสมมุติตอนเช้าถวายผลไม้เสร็จปุ๊บบ่ายๆเย็นๆเราลาผลไม้มาใช่ไหมเราเอาผลไม้เนี่ยสับแจกลูกน้องเลยคือลูกน้องก็บอกคือเฮียแม่งเวลาเฮียมันไปไหว้นู่นนี่นั่นเสร็จมันก็มีของเด็กมันก็กินกันนะไอเราก็ได้มากินด้วยเราก็คือมันไม่ได้เสียประโยชน์อ่ะใช่ป่ะแล้วเราก็มีกำลังใจมากขึ้นว่าเทวดาช่วยเราแล้วมันก็ค่อยดีขึ้นนะแล้วพี่ยังกลับไปที่ตำหนักนั้นอยู่ไหมกลับไปเขาหลอกใช้อยู่ประมาณปีกว่าๆนะหลอกใช้คืออะไรวะอธิบายโอ้โหที่นั่นแม่งแสบซวงอ่ะคือไอเรานี่ก็คือไม่ได้เชื่อจนหน้ามืดตามัวเข้าใจปะคือบางทีมันบอกมา10 อย่างอ่ะแม่งใช่อยู่2 อย่างอีก8 อย่างแม่งไม่ใช่อ่ะเข้าใจปะคือเราก็ต้องพิจารณาไงไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยแม่งบอกมา10 อย่างเชื่อแม่งหมดเลย10 อย่างอะไรที่เราว่าแม่งไม่ใช่อ่ะเราก็ครับแต่เราไม่เชื่อหรอกแต่เพราะในใจเรามันไม่เชื่อมาแต่ไหนแต่ไรเลยฮะเราก็จะพิเคราะห์พิจารณามีแมตช์สุดท้ายเลยที่เซ็นสัญญายกเลิกจากค่ายนั้นนะมีวันหนึ่งมีคนหนึ่งชื่ออีเรียกเขาอีนะเป็นคนจีนเป็นสาวแก่แบบไม่มีสามีอายุประมาณสัก50 ปลายแกเป็นเหมือนอยู่สมาคมพวกสโมสรโรตารี่อ่ะก็เป็นระดับไฮโซพอสมควรเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ที่เดียวกันนี่แหละวันนี้คืนนี้แกก็โทรมาหาเราก็บอกแอปเจ้าแม็กนี่คือร่างทรงนะเจ้าแม็กเขาจะทำพิธีเบิกเงินสวรรค์เคยได้ยินมาเขาจะทำพิธีเบิกเงินสวรรค์เราก็แบบชาพิธีอะไรวะพิธีเบิกเงินสวรรค์น่าสนใจนะว่าเบิกเงินจากสวรรค์แสดงว่าสวรรค์นี่มันต้องมีเงินเลยคือเบิกเงินสวรรค์ไม่ได้แล้วถามเอาแล้วผมจะต้องทำยังไงบ้างครับเขาบอกก็ไม่เป็นไรแอปมีเงินเท่าไหร่ล่ะเราก็แล้วไงอะไรวะบอกผมตอนนั้นเราก็มีตังค์นะเราก็เริ่มมีตังค์แล้วเราก็เลยแบบผมก็ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องจ่ายลูกน้องอีกวัน2 วันนี้อะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยก็บอกไม่เป็นไรอีก็โทรมาชวนแอปเฉยเพราะว่าถ้าแอปสนใจจะทำพิธีกับเขาแอปก็แค่เอาเงินแอปมาแล้วก็เอาไปไว้ที่ใต้ฐานพระแม่เขาจะทำพิธี3 วันเราก็แบบแม่งคุ้นๆว่าพิธีเนี้ยใช่ปะแต่ก่อนหน้านี้เราโดนไปแล้วไงที่นี้เหรอเราโดนที่เนี่ยให้ซัพพอร์ตค่าเครื่องบินเขาจะไปอินเดียหรือไปอินเดียเนี่ยเราไปกลับเขาบอกว่าคุณแอปช่วยออกอันนี้ล่างเขามาบอกคุณแอปช่วยซัพพอร์ตค่าเครื่องบินแม็กหน่อยได้ไหมพอดีแม็กจะไปทำพิธีที่ประเทศอินเดียแต่ตอนเนี้ยแม็กรอเงินเบิกจากค่าเครื่องสำอางเขามันยังไม่ได้คุณแอปแบบว่าซัพพอร์ตออกให้ก่อนได้ไหมประมาณ 30,000 กว่าบาทเราก็บอก 30,000 เท่าไหร่ครับไม่ถึง 35,000 แต่คุณแอปโอนมาให้ 35,000 ก็ได้เราก็แบบสบายอยู่แล้วมีตังค์จัดไป 35,000 ผ่านไปอาทิตย์นึงได้มั้งแล้วก็อีเนี่ยโทรมาหาเราก็เลยงงว่าเขาจะไปทำพิธีอะไรเจ้าแม็กร่างทรงเขาไปอินเดียไม่ใช่เหรอบอกไม่ได้ไปนะก็อยู่ที่สำนักเราก็ขึ้นมาแล้วแบบแล้วไงเล่นกูแล้วเราก็เลยบอกเขาไม่เป็นไรครับเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวผมจะต้องจ่ายเงินลูกค้าจ่ายเงินลูกน้องก็ยังไม่ทำดีกว่าครับไม่เป็นไรโกเขาก็เลยเป็นรวบรวมเงินทางอื่นมาเราก็ไม่รู้หรอกเราก็เฉยแล้วเพราะเรารู้แล้วตอนนั้นว่าเราโดนเจ้าแม็กซ์โลแล้วเราก็ไม่ได้บอกโกกันนะว่าเราเนี่ยเพิ่งจะหลังหักมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละเราก็นิ่งแล้วก็ผ่านไป4 วัน 5 วันเนี่ยมั้งโกคนนี้ก็
ร้องห่มร้องไห้โทรมาหาเรา อืม แอปไอ้เจ้าแม็กมันเล่นโกแล้ว ไอเราก็ยิ้ม อันหนึ่งแม็กเนี่ย แม็กกี้แม็กกี้ เอ้ยถือว่าเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นแล้วกัน ไม่มี โอเค คนแล้วกัน ไม่มีอยู่จริง แต่ถ้ามีอยู่จริงก็ดีเพราะว่าโดนรวบไปละ จริงป่ะ โอ้ยโดนรวบไปจริงจังเลยไม่อยู่เป็น10 ปีแล้ว โอเคงั้นพูดชื่อเขาเลย เออ ไม่ถ้าจะมาเอาเรื่องก็ดีเขาจะเอาแจ้งเอาตำรวจจับนะเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องกระจอกนะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไปรวบรวมเงินคนมาได้800,000 บาทอะเงินสดๆอะ โอ้ แล้วก็เอาไปไว้ในใต้ฐานพระแม่ เออ ให้เจ้าแม็กเนี่ยทำพิธี เออ มันทำพิธีได้2 วัน อีกวันหนึ่งมันเอาเงินหนีแล้วทิ้งสำนักไป จริงปะเนี่ย คือมันปล่อยน้องสาวมันกับปล่อยแม่มันที่สำนักไว้อ่ะอุ้ยเขามาตามเอาที่สำนักเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแบบ คือมันติดผู้ชาย อ๋อเออ ติดผู้ชายแล้วโกคนนี้เขาก็ร้องห่มร้องไห้ไปแจ้งตำรวจเพราะว่าพวกเพื่อนเขาที่เขาไปรวบรวมตังค์มาเนี่ยเขาคิดว่าโกเนี่ยไปมีส่วนร่วมกับการโกหกหลอกตังค์คนมาทำพิธีอะไรประมาณเนี้ยแล้วคิดดูเดี๋ยวจากตรงเนี้ยที่แบบแม่นมากอ่ะแล้วสุดท้ายมันเป็นแบบเนี้ยเราก็อกหักจากตรงนั้นมา แต่เราก็ยังนั่งไหว้พระสวดมนต์เหมือนเดิมนะย่อๆคือว่าเราอยู่ในวงการพวกเนี้ยพวกร่างทรงพวกหมอดูประมาณ 3-4 ปีเราไปทั่วไทยเลยนะแต่ตรงเนี้ยเป็นที่เริ่มเลยที่แบบออริจินอลเลยเพราะว่าเราจำได้ดีเลย คือเราก็ไปทั่วเลยไปแบบเหมือนตรงนี้ว่าดีเฮ้ยก็ไปไอ้ตรงนู้นเขาว่าดีก็ไปหมดอะ101 7 ย่านน้ำข้ามไปยันลาวอะไปหาพวกอย่างเงี้ยร่างทรงหาพระไอตอนที่เข้าไปมึนๆงงๆนะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะเหมือนไปแบบไปตอนนั้นเขาเรียกว่าตื่นเต้นกับปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์ที่เขาแบบเดี๋ยวจะมีนู่นเดี๋ยวจะมีนี่นู่นนี่นั่นเนี่ยบางที่เนี่ยคือแม่งรู้ยันว่าเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยทะเลาะกับแฟนเรื่องรองเท้าคู่ละ 3,000 แฟนไอเราอยากได้รองเท้าคู่ละ 3,000 ตังค์ไม่มีไปขอตังค์แฟนไม่ให้แต่แฟนเนี่ยรองเท้าเต็มตู้คือมันแม่นมากอ่ะแล้วถามว่าคนเราทะเลาะกันเรื่องรองเท้าหรือไม่แปลกหรอกแต่มึงรู้ว่ากูอยากได้รองเท้าคู่ละ 3,000 เนี่ยใช่ป่ะมันมีแม่นกว่านั้นอีกนะมันรู้ถึงขนาดวันเนี่ยเราไปแอบร้องไห้มาไม่มีใครรู้อย่างเงี้ยถามอยู่หน้าสภาพอย่างเงี้ยมันไปแอบร้องไห้อ่ะคือมันแม่นนะมันแม่นจริงแต่มันไม่ได้แม่นทุกเรื่องไงคืออย่างที่บอกอ่ะแม่งบอกมา5 อย่างมันแม่นสัก2 เรื่องไอ้เรื่องที่ไม่แม่นเราไม่ฟังหรอกคือมนุษย์เนี่ยมันจะฟังแต่เรื่องที่มันแบบที่มันเข้ามาในหูแล้วมันรู้สึกจิตใจพองโตอ่ะใช่ไหมเราก็ไปอยู่ในดงเนี้ยมาประมาณ 3-4 ปีที่เข้าไปแบบสมองกวงๆเลยนะไปด้วยความเชื่ออย่างเดียวเลยคือแบบที่เขาบอกสายมูเนี่ยเราเนี่ยแหละคือประมาณแบบสายมูสายมึนเนี่ยไปมึนมูเนี่ยแม่งโดนแบบไม่ได้ไปคนเดียวนะไปกับเพื่อนก็มีเพื่อนแก๊งบ้าแฟนเราก็บ้าแล้วก็มีป้าอยู่คนนึงเป็นทหารยศผู้หญิงนะเป็นยศในพันอ่ะเราเป็นคือแกก็60-70แล้วไงเราก็เป็นพลขับรถพาแกไปทั่วไทยไปหาหมอดูเราก็เลยแบบโอ้โหเปิดโลกเลยแล้วทีนี้พอมันไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าพอมันเป็นทางของเราแล้วเนี่ยมันโรยด้วยกลีบกุหลาบเนี่ยคือมันจะมีคอนเน็กชันที่แบบเดี๋ยวไปตรงนี้นะเดี๋ยวต้องไปตรงนู้นมันก็พาเราไปเรื่อยเราไปแต่ถามว่าเราไปตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้แบบคือเราไม่ได้จะไปใฝ่หาวิชาความรู้เลยเราไปแค่แบบคือติดกับปาฏิหาริย์น่ะติดกับเรื่องที่เขาทักติดกับเรื่องที่เขาบอกคือข้อดีก็หมายถึงว่าคือเราก็ยังปฏิบัติอยู่ไงเรายังไหว้พระสวดมนต์เรายังกินมังสวิรัติเรายังถือศีลวันพระอะไรประมาณเนี้ยคือเราก็ทำของเราไม่ขาดอะแต่ข้อดีคือว่าสมาธิเรามันเพิ่มขึ้นเว้ยจากเมื่อก่อน5 นาที7 นาที10 นาทีพักหลังนี้เริ่มได้แบบครึ่งชั่วโมง
40 นาที 50 นาที ชั่วโมงหนึ่งคือไม่กระดิกเลยนะคือพอเข้าสมาธิปึ๊กคือแบบอยู่ยังไงอยู่คือไม่มีแบบกระดิกคันแขนอะไรไม่มีนะคือเป๊ะอยู่งั้นปั้งลืมตามาเนี่ยยุงตัวเป่งๆอ่ะนอนรอบตัวเลย กินเลือดครับ คือมันมีวิวัฒนาการของมันนะไอนี่คือตัวเราเองนะแต่เราก็ไปบ้าโดนเขาหลอกมาทั่วไทยอ่ะแม่งบางทีแบบ เกือบเสียบ้านเป็นหลังนะจะไปปลูกบ้านให้เขาเป็นหลังนะ พี่แอฟจะไปปลูกบ้านให้เขาเป็นหลัง ใช่ คือไปขอพรเขาเนี่ยแบบเนี่ยปู่ช่วยเรื่องนี้ได้ไหมได้ ถ้าได้แล้วให้อะไร เดี๋ยวผมถวาย 50,000คือไปไอ้ทรงหน้าตาเรามันไม่มีตังค์หรอก คือดูทรงมันไม่มีตังค์หรอก แต่ชะโงกไปดูรถมันเป็นรถป้ายแดง SUV เมื่อก่อนคันล้านกว่ามันก็ต้องมีตังค์บ้างแหละวะอะไรเงี้ยใช่ป่ะเนี่ยผมจะคุยกับลูกค้าเจ้าเนี้ยถ้าเขาเอางานผมตรงเนี้ยนี่แล้วเขาก็แบบได้อยู่แล้วเดี๋ยวทำให้ไอ้เราก็กลับมาเอาแม่งได้จริงเราก็กลับไปเลยก็ชาวบ้านชาวเมืองเขา200 300เยอะหน่อย500เราก็วางปุ้ง 50,000ไม่ต้องต่อคิวแซงผ่านโค้งก็มันได้อะมันได้ไม่เยอะอะมันได้แบบคือมันได้เป็นแสนนะธุรกิจ 50,000มันก็ไม่เยอะไงไอเราก็กลัวเสียสัจจะพอพักหลังเยอะเข้าแล้วเราได้เยอะเราไม่ได้ว่าได้คนเดียวนะเพื่อนมันก็ได้เพื่อนทำเงินกู้เนี่ยเงินกู้นอกระบบมันจะมีเจ้านายนะเจ้านายให้มันเป็น10 ล้านนะให้เงินสดๆนะเป็น10 ล้านเป็น20 ล้านนะให้สดๆเลยนะแล้วถามอย่างเนี้ยจะปลูกบ้านให้เขาหลังละ3-4-5 แสนมันเยอะคือจะซ่อมบ้านให้เขาจริงๆแล้วไม่ได้ปลูกหรอกคือจะซ่อมบ้านให้เขาก็ประมาณสัก4-5 แสนนะก็เอาวิศวกรไปดูเลยวิศวกรบอกว่าพี่ครับอันนี้เขาไม่ได้ซ่อมเนี่ยเขาจะให้ปลูกใหม่เลยนะเราก็เหรอปลูกก็ปลูกคือมีตังค์นะปลูกก็ปลูกสุดท้ายไม่ได้ปลูกเพราะว่าคือบ้านเขาอยู่ข้างวัดใช่ไหมต้องไปขอที่วัดแล้วเผอิญที่ตรงนั้นเป็นที่ธรณีสงฆ์เขาไม่ให้ปลูกไอเราก็เลยรอดไม่งั้นทุกวันนี้นั่งเจ็บใจอยู่ยังไม่หายอ่ะแล้วพี่มาเข้าฤาษีได้ไงมาสายฤาษีได้ไงก็เนี่ยเราไปหลงตรงนั้นประมาณสัก4-5 ปีแล้วเราก็พอมันไปเข้าไปเยอะจัดเนี่ยเราก็แบบคือมันก็เบื่อหน่ายอ่ะคือเราเห็นมาตอนแรกๆแม่งดีหมดพักหลังนี่แม่งเจอเงินไปอ่อนหมดเข้าใจปะไปแรกๆโอ้โหไม่อยากจะคุยกูหรอกเชิงเยอะพักหลังนี่โอ้โหไอ้นี่มาทีอย่างน้อยๆต้องมี 2,000 3,000 ไอ้แก๊งนี้มา 2,000 3,000 เจอเงินอ่อนมาคิดดูพักหลังถึงขนาดจะมาลงทรงให้ถึงโรงงานคือไม่ต้องมาเอาไม่ต้องมาเดี๋ยวปู่ไปลงให้ถึงโรงงานเลยแล้วเคยด้วยนะไม่ทำไม่เคยนะเคยแล้วเราก็ไปโดนตรงนั้นเยอะมากแล้วหลายที่นะทั่วไทยนะทั่วประเทศไทยเลยเนี่ยแหละอีสานนี่เกือบทุกจังหวัดอ่ะแม่งไปมาหมดแล้วใช่ไม่ได้แค่ร่างทรงอย่างเดียวนะทั้งพระทั้งหมอผีหมอธรรมหมออะไรคือไปแต่ไปตอนนั้นไม่ได้สภาพนี้นะไปแบบหน้าใสฮะยุคเฟื่องฟูใช่ไปอย่างมาดนักธุรกิจเลยเนี่ยแหละพอมันไปเยอะเข้าเราก็เบื่อไงเบื่อคือมันเหมือนกันหมดอ่ะพอเบื่อจะจัดแล้วเราก็แบบคือยิ่งไปยิ่งอยากรู้ยิ่งไปยิ่งอยากรู้เราก็แบบแม่งรู้ได้ไงวะคือเข้าใจป่ะคือเราเป็นคนที่สงสัยในจิตลึกๆเราเป็นคนที่แบบคือมันจะชอบอยู่ในใจที่แบบมึงรู้ได้ไงวะคือมึงรู้ได้ยังไงวะกูจะต้องอย่างงู้นกูเมื่อวานกูไปทำอย่างงู้นเดี๋ยวมึงไปทำอย่างงู้นอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะถามเขาก็จะเชิงเยอะพวกนี้เขาจะปู่มาบอกนู่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยปู่จะบอกนู่นบอกนี่บอกนั่นอะไรเราก็พอพักหลังเราก็เลยแบบคือมันหลอกเยอะจัดจนเราเบื่ออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ไปละก็บอกกับเพื่อนว่าแบบไม่ไปละจะนั่งเองจะแบบจะฝึกเองอ่ะโอ้